สวัสดีนักเทรดทุกท่านนะครับนอกจากฟิกซี่นะครับจะมีอัตราการวินเลทอยู่ที่ 90% แล้วนะครับก็ยังนะครับมีกฎเหล็กในการเข้านะครับอยู่ 7 ข้อนะครับเรียกว่าสิน7นั่นเองนะครับสิน7ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถที่จะหลบหลีกการสูญเสียเงินทุนได้นะครับตรงนี้นะครับหากว่าเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะเทรดได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็อยู่ในตลาดนี้อย่างมั่นคงนะครับก็ยังไงนะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะดูสิน7คืออะไรนะครับสามารถดูในคลิปนะครับของทางช่องนี้ได้เลยนะครับจะมีอธิบายอย่างละเอียดนะครับง่ายๆเลยนะครับสิน7นะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับไปชมกันได้เลย